อาจารย์โกซ่าเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ในการสัมภาษณ์ของเว็บไซต์นี้นะครับอาจารย์คาดเดาว่ายาสึเกะเนี่ยเป็นเพียงบอดี้การ์ดและผู้ให้ความบันเทิงของโนบุนากะมากกว่าที่จะเป็นซามูไรเรื่องแรกที่เกิดขึ้นคือหลังจากที่ตัวอย่างนี้ปล่อยออกมามีการตั้งข้อสังเกตของการใช้บอทมาสแปมคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอความผิดเดิมๆผิดแล้วผิดอีกนั่นก็คือเรื่องของการจับคู่กันเอาล่ะสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Talk Control นะครับผมแล้วตอนนี้คุณกำลังอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับตอง Talk Control นะครับวันนี้สิ่งที่ผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนั้นมันเกี่ยวกับเรื่องราวการอัปเดตของเกมที่ทุกคนรอคอยนะครับเกมนักฆ่า IP ใหญ่ที่ผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยรอคอยแล้วก็น่าจะบางคนพรีออเดอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและก็บางคนอาจจะยังรอดูเหตุการณ์อยู่ว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงนะมันน่าสนใจหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับนั่นก็คือเกม Assassin's Creed Shadow นั่นเองต้องบอกว่าเรื่องราวของ Assassin's Creed Shadow เนี่ยมันก็มีดราม่านะมาตั้งแต่เปิดข่าวว่าตัวละครเป็นยังไงนะครับแล้วก็มีดราม่าต่อเนื่องมาตั้งแต่ที่ออกตัวอย่างแรกออกมาหลังจากนั้นก็จะมีตัวอย่างเพิ่มเติมเข้ามาอีกเป็นตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องของเกมเพลย์ที่เป็นรูปแบบคู่หูที่เขาให้เราเห็นแล้วว่าเราจะสามารถเลือกเล่นได้เว้ยว่าจะเป็นนาโอเอะหรือว่าจะเป็นตัวของยาสึเกะนั่นเองซึ่งก็รูปแบบจะแตกต่างกันเขาก็จะบอกชัดเจนนะครับว่าตัวของนาโอเอะเนี่ยก็จะเป็นแนวสเตลคิวแบบที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับแต่ก็จะเพิ่มรูปแบบการเล่นใหม่ที่เรียกว่าเป็น Open World ที่มีความผสมผสานระหว่างการเลือก2ตัวเล่นแล้วก็มีช้อยส์ที่มีผลถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ด้วยนะครับและใครที่ชอบเล่นเป็นแบบซามูไรก็สามารถที่จะเล่นเป็นยาสึเกะได้นะครับซึ่งก็ไม่ได้ผิดโผอะไรผมว่าทุกคนน่าจะคาดเดากันไปอยู่แล้วว่ามันจะออกมาประมาณนี้เพราะว่าด้วยรูปลักษณ์ของยาสึเกะนั้นไม่สามารถที่จะเข้าไปสเตลหรืออะไรได้อยู่แล้วเพราะว่าคุณจะดูจากตัวอย่างหรือเกมเพลย์คุณก็จะรู้ว่ามันเป็นแนวซามูไรแนวบูหน่อยนะครับซึ่งก็ผมไม่ออกความคิดเห็นละกันว่ามันดีหรือไม่ดีแล้วก็เพื่อนๆจะชอบหรือเปล่าแต่วันนี้ก็จะมาไล่เรียงเหตุการณ์แล้วก็เล่าเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยในแต่ละช่วงที่ปล่อยตัวอย่างออกมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงบ้างนะครับยังไงก็ตามสำหรับคลิปนี้ผมขอออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าเพื่อตัดปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วก็มากวนใจผมนะครับผมก็จะบอกเลยว่าเรื่องที่เพื่อนๆจะได้รับฟังจากผมต่อไปนี้นะครับก็ถือซะว่าเป็นเรื่องคลายเครียดเป็นเรื่องเบาๆเป็นเรื่องที่ผมเล่าสู่กันฟังเอาสนุกเอาเฮฮาแล้วกันนะครับถือซะว่าเป็นนิทานเรื่องหนึ่งจากคนใจหยาบคนนี้นะครับผมก็เราเริ่มต้นที่ตัวอย่างแรกๆที่ออกมาเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ย้ำมากนะเพราะผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะพอจำเหตุการณ์ได้อยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงบ้างนะครับพอตัวอย่างแรกออกมาเนี่ยพอดราม่ามันคือฮาใช่ไหมมันก็เกิดเหตุการณ์หนึ่งนะครับซึ่งมีชาวเน็ตเนี่ยได้ออกมาโพสต์เกี่ยวกับเรื่อง Assassin's Creed Shadow เนี่ยว่า Ubisoft เนี่ยควรจะเลื่อนเกม Assassin's Creed Shadow ออกไปเพื่อกลบกระแสลบนี้ก่อนนะครับคืออย่าเพิ่งรีบปล่อยเกมนี้ออกมานะครับแล้วก็การใส่ DEI เข้าไปหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นความผิดพลาดนะครับแล้วก็เกมนี้เนี่ยมันมีความทันสมัยมากนะครับมีตัวละครเอกที่เป็นเกย์ผิวสีด้วยซึ่งมีนามว่ายาสึเกะแล้วก็ถูกเรียกว่าเป็นซามูไรในประวัติศาสตร์ที่แท้จริงอีกด้วยนะครับซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าเกลียดเกินกว่าคนญี่ปุ่นจะยอมรับได้นะครับท่านนี้เขาก็เลยประมาณว่าUbisoft มึงเลื่อนเกมเถอะอย่าเพิ่งรีบปล่อยเลยเดี๋ยวมันจะมีปัญหานู่นนี่นั่นนะแบบมึงไปแก้อะไรกันก่อนซึ่งคุณก็จะรู้แล้วว่า Ubisoft เขาไม่แก้นะครับทางผู้พัฒนาเขาก็ค่อนข้างมั่นใจว่านี่แหละคือการนำเสนอเรื่องราวที่เขาใส่ใจและเป็นอะไรที่น่าสนใจที่ทุกๆคนควรจะได้รับรู้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่แท้จริงของญี่ปุ่นไปพร้อมๆกับตัวเกมแล้วก็ถ้าใครมีปัญหากับการที่ไม่ได้เล่นเป็นชาวญี่ปุ่นคุณก็ไปเล่นนาโอเอะสิประมาณนี้หลังจากมีคอมเมนต์หลังจากมีโพสต์นี้ออกไปนะครับก็มีเฮียอีรอนมัสก์นะครับก็ออกมาตอบข้อความประมาณว่า DEI นั้นฆ่าศิลปะ DEI kill art นะครับผมนั่นก็คือความหมายประมาณว่าคือการมี DEI เนี่ยมันไม่สามารถสร้างสรรค์ศิลปะอะไรได้อะไรแบบนี้นะครับซึ่งก็เพื่อนๆเห็นด้วยหรือเปล่าก็ใช้วิจารณญาณนะครับซึ่งคุณจะเห็นแล้วในหลายๆข่าวที่ผมนำเสนอหรือพูดถึงเนี่ยทางฝั่งที่เขาต้องการจะให้มันมี DI มากๆในตัวเกมหรือในองค์กรที่พัฒนาเกมเหล่านี้เนี่ย
เขาก็จะออกมาพูดว่านี่มันเป็นศิลปะที่สวยงามที่จะสร้างนู่นนี่นั่นเพื่อให้มันสวยงามขึ้นไปและเรียกสิ่งนั้นว่าเป็นศิลปะแต่ผู้ที่สร้างศิลปะในหลายๆท่านหรือแม้แต่ผู้พัฒนาอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันเขาก็จะออกมาพูดเสมอว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่สามารถสร้างศิลปะได้เว้ยแล้วคุณก็จะเห็นแล้วในผลลัพธ์ของหลายๆเกมว่ามันมีปัญหาและมันทำให้เกิดความพังพินาศนะครับซึ่งต้องอธิบายอย่างนี้นะว่าจริงอยู่ว่าการที่มีส่วนร่วมของ DEI ของความโวกหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยมันไม่ได้เป็นผลเสียทั้งหมดเพราะจริงๆแล้วไอเดียริเริ่มของเรื่องนี้มันมีประโยชน์มันก็คือสร้างความหลากหลายเท่าเทียมถูกไหมแต่พอมันมีอะไรที่มากเกินไปรวมถึงบางทีมากจนความบาลานซ์บางอย่างมันเสียไปเพราะว่ามันกลายเป็นการเสริมบางอย่างเพื่อไปเอาเปรียบหรือเบียดเบียนอีกอย่างหนึ่งอย่างที่ผมพูดบ่อยมากแต่หลายๆท่านหรือหลายๆคนที่อาจจะไม่เข้าใจเจตนาของผมเนี่ยก็จะว่าอันนี้แหละผมเป็นการสร้างความเกลียดชังอะไรก็ตามแต่ผมพยายามจะอธิบายให้เห็นแล้วว่านี่ไงมันคือสิ่งที่มันมีปัญหานะครับผมถึงจำเป็นต้องหยิบเนื้อหาพวกนี้ออกมาพูดกันแล้วก็ความ DI หรืออะไรต่างๆที่เราเห็นหลายๆอย่างในเกมหลังๆมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นการสร้างสรรค์แล้วมันเหมือนเป็นการที่เรียกว่าสร้างกลุ่มสร้างศัตรูร่วมมากกว่านะครับแล้วก็ถ้าจะให้พูดตรงๆว่า DI ที่เกิดขึ้นหรือแม้แต่ผลงานจาก Sweet Baby เนี่ยมันมีจากเกมที่ประสบสำเร็จไหมมันมีไว้แต่สัดส่วนนั้นมันน้อยมากสัดส่วนหมายถึงว่าสัดส่วนของหน้าที่ที่คุณเข้าไปทำในตัวเกมหรือเนื้องานนั้นๆมันน้อยจนไม่เกิดผลกระทบมันก็ทำให้เกมบางเกมหรือบาง IP ที่มันใหญ่โตอยู่แล้วเนี่ยมันไปถึงฝั่งฝันได้แต่พอเกมที่คุณเริ่มต้น IP ใหม่หรือยื่นมือเข้าไปทำอะไรใหม่ๆด้วยตัวเองแบบเรียกว่าเกิน 70-80% ก็ผลลัพธ์มันก็จะมีปัญหานะครับซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่ผมชี้นำหรือผมสร้างความเกลียดชังให้มันเกิดนะมันก็จะมีคนที่ไม่เข้าใจแล้วก็มาต่อว่าผมพอสมควรเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าผมไม่ได้มองใครเป็นศัตรูเลยนะครับก็คอมเมนต์กันได้หลังจากที่อีลอน มัสก์มาโพสต์เรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยทางผู้พัฒนาเขาก็ออกมาแสดงความเสียใจนะครับในสิ่งที่อีลอน มัสก์ได้โพสต์ข้อความแบบนี้ออกไปว่าDI นั้นมันทำลายศิลปะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาตั้งใจที่จะสร้างสรรค์สิ่งนี้ให้กับทุกๆคนได้เล่นกันแล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้ลองเล่นมันจริงๆซึ่งเขายืนยันว่าเขาตั้งใจแล้วก็ผมถ้าจะให้พูดเป็นกลางเนี่ยผมเชื่อว่าในทีมงานก็มีคนที่ตั้งใจทำงานจริงๆไว้แต่ผมไม่รู้ว่าโครงสร้างจริงๆแล้วสุดท้ายเนี่ยมันมีคนทำงานที่เป็นตัวหลักเดิมที่สร้างตำนานให้กับ Assassin's Creed กี่คนแล้วก็ถูก lay off หรือถูกให้ออกไปเนื่องจากโครงการ DEI เนี่ยเข้ามาเนี่ยกี่คนทำให้ตัวเกมเนี่ยเรายังไม่ได้ลองเล่นกันและเราเห็นแค่ภาพตัวอย่างนะครับทำให้เขาก็ถ้าให้พูดให้แฟร์ก็โอเคเรารอเล่นก่อนก็ได้เราจะได้รู้ไงหรือรอให้เกมเปิดก่อนก็ได้เพื่อจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วไอ้สิ่งที่เขาอยากจะนำเสนอเนี่ยมันดีจริงไหมแล้วมันเวิร์กหรือเปล่านะครับก็ประมาณว่าเขาก็ตัดพ้อแหละว่าทุกคนก็มาว่าเขาไม่ว่าจะเป็นชาวญี่ปุ่นเรื่องดราม่าของคนญี่ปุ่นต่างๆนานารวมถึงฝั่งตะวันตกเองบางคนก็ด่าด้วยนะครับไม่ใช่แค่เรื่องซามูไรเรื่องอะไรนะบางคนก็รู้สึกไม่เห็นด้วยตั้งแต่เริ่มเลยก็ประมาณว่าให้โอกาสเขาหน่อยอะไรแบบนี้นะอันนี้ผมก็ให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณกันเอาเองนะครับเพราะว่าใครจะพรีออเดอร์ไม่พรีอะไรมันไม่ใช่สิทธิ์ของผมอยู่แล้วนะทีนี้นะครับหลังจากนี้นะมันก็จะมีเหตุการณ์มันจะมีเรื่องหนึ่งน่าสนใจน่าเอามาคุยกันก็คือคุณจะเห็นอย่างที่โพสต์ที่บอกไปล่าสุดนะครับมีคนกล่าวถึงตัวยาสึเกะว่าเป็นเกย์ซามูไรผิวดำนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแค่คำกล่าวคำกล่าวหาคำดูถูกคำว่าอะไรก็ได้นะเพราะว่าจริงๆแล้วประวัติศาสตร์มันก็ไม่ได้มีระบุชัดเจนขนาดนั้นแต่มันก็จะมีคำพูดหนึ่งจากนักประวัติศาสตร์ของชาวญี่ปุ่นมีนามว่าคุณยูอิจิโกซ่านะครับผมคุณยูอิจิโกซ่าเนี่ยผมขอเรียกว่าเป็นอาจารย์นะเพราะว่าวุฒิการศึกษาและความรู้ของเขาค่อนข้างสูงทีเดียวเดี๋ยวผมจะชี้แจงให้ฟังคุณยูอิจิโกซ่าเนี่ยหรืออาจารย์โกซ่าเนี่ยเขาเป็นอาจารย์ของศูนย์วิจัยนานาชาติสำหรับสตูดิโอญี่ปุ่นที่เน้นด้านประวัติศาสตร์ในยุคกลางของญี่ปุ่นนะครับและเป็นผู้เขียนหนังสือชื่อซามูไรคืออะไรนะครับดีกรีของอาจารย์โอซ่าเนี่ยคือในปี 2008 นะครับสำเร็จหลักสูตรปริญญาเอกหลักสูตรปริญญาเอกบัณฑิตวิทยามนุษยศาสตร์และสังคมวิทยามหาลัยโตเกียวนะครับประสบการณ์การทำงานปี 2012 ได้เป็นนักวิจัยบัณฑิตวิทยามนุษยศาสตร์และสังคมวิทยามหาลัยโตเกียวนะครับในปี 2014
อาจารย์เป็นนักวิจัยบัณฑิตวิทยาศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยโตเกียวปี 2015 รองศาสตราจารย์รับเชิญศูนย์วิจัยนานาชาติเพื่อการศึกษาด้านญี่ปุ่นปี 2016 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศูนย์วิจัยนานาชาติเพื่อการศึกษาด้านญี่ปุ่นปี 2021 นักวิจัยศูนย์วิจัยนานาชาติเพื่อการศึกษาด้านญี่ปุ่นปี 2023 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศูนย์วิจัยนานาชาติเพื่อการศึกษาด้านญี่ปุ่นระดับปริญญาในปี 2011 นะครับอาจารย์ได้เขียนหนังสือที่ผมบอกไปแล้วชื่อเรื่องว่าซามูไรคืออะไรนะครับซึ่งก็จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวประมาณนี้แล้วก็เว็บไซต์หนึ่งของญี่ปุ่นซึ่งผมกลัวจะออกเสียงผิดมากเลยซึ่งมันชื่อประมาณว่าThe Sankai Shimban ซึ่งไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่าถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับก็อาจารย์โกซ่าเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ในการสัมภาษณ์ของเว็บไซต์นี้นะครับโดยอาจารย์บอกไปในเชิงประมาณว่าเป็นการคาดเดานะอาจารย์คาดเดาว่ายาสึเกะเนี่ยเป็นเพียงบอดี้การ์ดและผู้ให้ความบันเทิงของโนบุนากะมากกว่าที่จะเป็นซามูไรนะครับทางคนสัมภาษณ์เนี่ยยังได้ถามต่อว่าแล้วอาจารย์คิดว่ายาสึเกะเนี่ยเป็นคนประเภทไหนแล้วก็เขาเป็นซามูไรหรือเปล่านะครับอาจารย์โกซ่าก็ตอบกลับไปว่ามันมีบันทึกทางประวัติศาสตร์นะครับเกี่ยวกับยาสึเกะเพียงไม่กี่ฉบับเท่านั้นเองนะฮะจึงยากที่จะบอกได้ถึงประวัติของยาสึเกะเพราะว่าไม่ค่อยได้รับความสนใจมากนักส่วนหนึ่งเป็นเพราะประวัติของบุคคลต่างๆไม่ใช่ประเด็นของการศึกษาประวัติศาสตร์ในหนังสือโนบุนากะโกกิจำนวน15เล่มในคอลเลกชันเซนเคอิคังคุบังโกะซึ่งเป็นหนึ่งในบันทึกชีวประวัติของโอดะโนบุนากะนะครับซึ่งบันทึกเหตุการณ์ของชีวิตโนบุนากะเนี่ยมีคำอธิบายไว้ว่าโนบุนากะได้มอบดาบและบ้านให้กับยาสึเกะซึ่งบ่งบอกว่าเขาปฏิบัติต่อยาสึเกะเหมือนกับซามูไรอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ปรากฏอยู่ในชีวประวัติเล่มนี้เท่านั้นในบรรดาต้นฉบับหลาย10ฉบับของโนบุนากะโครนิเคิลแล้วเราไม่สามารถปฏิเสธได้ว่ามีการเพิ่มเนื้อหานี้ภายหลังจากการคัดลอกมาแบบเหมือนแปลแล้วก็คัดลอกมาหลายๆต่อนะครับอาจารย์โกซ่ายังพูดต่อว่าแม้ว่าเขาจะเป็นซามูไรเขาก็เป็นเพียงซามูไรแค่พิธีการยกตัวอย่างนะครับในสมัยโอดะเนี่ยเจ้าศักดินาที่ชื่นชอบซูโม่จะมีนักมวยปล้ำส่วนตัวเป็นของตัวเองอย่างเป็นทางการและพวกเขาก็ได้รับการปฏิบัติเหมือนข้ารับใช้หรือซามูไรเช่นกันและได้รับอนุญาตให้สวมดาบแต่แม้ว่าการเกิดสงครามนั้นก็จะไม่มีใครคิดว่าเจ้าศักดินาจะยอมให้คนรับใช้เข้าไปต่อสู้ในสนามรบอันนี้ก็เป็นคำตอบสั้นๆของอาจารย์โกซ่าซึ่งถ้าให้ผมสรุปง่ายๆก็คือประมาณว่าในประวัติศาสตร์มันไม่ได้มีบอกชัดเจนอยู่แล้วอย่างที่ทุกคนพอทราบว่ามันหายากมากในเรื่องของประวัติของยาสึเกะเราอาจจะรู้ว่าพอมีตัวตนนั่นแหละนะครับแล้วก็รายละเอียดจริงๆเนี่ยมันก็น้อยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่าการเขียนประวัติศาสตร์เพื่อนๆน่าจะพอทราบว่ามันเขียนอะไรก็ได้เว้ยเพราะว่าเราย้อนเวลากลับไปพิสูจน์ไม่ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องราวหลักๆที่คนญี่ปุ่นเขาได้รับรู้กันก็คือจริงๆแล้วซามูไรในยุคนั้นมันแต่งตั้งใครเป็นซามูไรก็ได้แล้วแต่นายคนนั้นต้องการคือผมเคยอ่านคอมเมนต์หนึ่งแล้วก็แปลกใจดีนะซึ่งก็ไม่เคยรู้มาก่อนคือมันมีการแต่งตั้งสัตว์หรือม้าอะไรแบบเนี้ยให้เป็นระดับเดียวกันได้ด้วยนึกภาพออกไหมเหมือนอย่างถ้าเป็นคนไทยเราแบบจะมีช้างมันมีช้างของกษัตริย์อะไรเงี้ยตำแหน่งของสัตว์บางตัวมากกว่ามนุษย์อีกอะไรแบบนี้นะก็แล้วแต่ความพอใจของคนที่เขามีศักดินาแล้วอยากจะแต่งตั้งนะครับเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆก็เหมือนยาสึเกะก็อาจจะเป็นความพอใจหนึ่งของโอดะโนบุนากะแต่ในรูปแบบไหนอันนั้นมันคอนเฟิร์มไม่ได้แล้วก็ไม่สามารถคอนเฟิร์มได้ด้วยว่าจะเป็นเกย์ไม่เป็นเกย์อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมเคยได้ยินมาเหมือนกันว่าโอดะโนบุนากะในยุคสมัยนั้นเนี่ยก็เหมือนจะเคยมีคนพูดถึงในเรื่องของเป็นรักร่วมเพศซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ได้คอนเฟิร์มเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะแต่งตั้งคนที่เขาพอใจเป็นอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นการสรุปง่ายๆว่ายาสึเกะเป็นซามูไรหรือเปล่าเป็นเรื่องที่คนญี่ปุ่นต้องบอกเลยว่าไม่ได้ยอมรับนะครับแม้สุดท้ายในบันทึกจะบอกว่าเป็นจริงๆก็เป็นไปตามที่ผมเล่าให้ฟังนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆเช่นพอแฟนๆของ AC Shadow เนี่ยออกมาโวยวายนู่นนี่นั่นไม่ว่าจะเป็นคนญี่ปุ่นหรือคนตะวันตกเองก็ตามเนี่ยทาง Ubisoft เขาก็วิ่งหาสื่อ New York Times นะครับเพื่อที่จะมาแจ้งหรือมาให้สัมภาษณ์เพื่อบอกว่าเขาโดนกระทำอย่างงู้นอย่างนี้งั้นนะให้ปกป้องอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วก็มันเป็นสิทธิ์ของเขาในการปกป้องตัวเองอะเนาะแต่ว่าถ้าถามความเห็นผมที่เป็นคนเล่นเกมหรือว่าเป็นลูกค้าเขาเนี่ยแล้วก็เพื่อนๆหลายคนก็น่าจะเป็นลูกค้าเขาผมก็แค่คิดว่าจริงๆวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆของ
ค่ายเกมก็คือฟังคนเล่นหรือเปล่าหลายๆครั้งเนี่ยค่ายเกมที่มันเป็นข่าวเป็นประเด็นอะไรแบบที่ทุกคนเห็นปัจจุบันเนี่ยก็มันเกิดจากเรื่องง่ายๆก็คือเขาไม่ได้พยายามฟังลูกค้าหรือคนเล่นของเขาขนาดนั้นแค่นั้นเองนะครับมันก็เลยมีปัญหาทะเลาะกันแล้วก็การทะเลาะกับลูกค้าของตัวเองนั้นเป็นเรื่องไม่ควรทำอย่างยิ่งอยู่แล้วนะครับในเรื่องประเด็นต่อมาก็เป็นอะไรที่ตลกดีเหมือนกันนะครับล่าสุดคุณน่าจะได้เห็นตัวอย่างแล้วซึ่งมันเป็นตัวอย่างใหม่ล่าสุดที่เป็นการโชว์ World Setup ของทางตัวเกม Assassin's Creed Shadow ในเนื้อหาของคลิปวิดีโอมันก็จะสั้นๆไม่มีอะไรมากนอกจากเห็นโลกของในตัวเกมซึ่งไม่มีเกมเพลย์ให้ดูนะมันจะเป็นแอนิเมชันที่ทำให้เราได้เห็นภาพกราฟิกฉากนู้นนี่นั่นอารมณ์เหมือนดูคัสซีนอ่ะแล้วก็จะเห็นตัวนาโอเอะตัวยาสึเกะเดินไปทำนู่นทำนี่การต่างๆนานาและแล้วมันก็ไม่พลาดที่จะเกิดดราม่าอีกครั้งเพื่อนๆเรื่องแรกที่เกิดขึ้นคือหลังจากที่ตัวอย่างนี้ปล่อยออกมานะครับมันก็มีการตั้งข้อสังเกตของการใช้บอทมาสแปมคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอซึ่งลูกพี่ที่ไปจับสังเกตนี้ได้นั่นคือเฮียแอสมอนโกนั่นเองและผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ถ้าไปนั่งดูในช่วงเวลาที่เฮียแกเห็นเนี่ยก็น่าจะเอะใจเหมือนกันนะครับต้นเรื่องของเหตุการณ์นี้มันคือพอเฮียเขาเข้าไปดูตัวคลิปเนี่ยอยู่ๆเขาสังเกตว่าทำไมถึงมียอดไลค์แล้วก็มีการคอมเมนต์เชิงบวกต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นมารวดเร็วมากแล้วก็ต้องบอกงี้นะครับว่าหลายคนอาจจะคิดว่าอ้าวคืออาจจะมีคนชอบจริงๆก็ได้แล้วคุณก็ไปว่าเขาคุณไปอคติเขาหรือเปล่าอาจจะมีคนไปชอบแล้วก็เฝ้าตั้งตารอเกม Assassin's Creed Shadow จริงๆก็ได้แล้วก็คุณก็ไปตั้งแง่เขาไปมีอคติกับเขาแล้วก็ไปหาว่าเขาเป็นบอทนู่นนี่นั่นนะครับซึ่งจริงไม่ใช่แต่อย่างใดถ้ามันเป็นการโพสต์แบบปกติแล้วก็คุณเรียกว่าชื่นชอบในตัวเกมชอบตัวอย่างแล้วเฝ้ารอมันจริงๆเนี่ยมันก็จะมีรูปแบบการคอมเมนต์ที่เป็นมนุษย์ปกติแต่สิ่งที่แอสมอนโกสังเกตเห็นนั่นก็คือการคอมเมนต์นั้นจะคล้ายๆกันนะครับแล้วก็จะมีการใช้ Account ที่เป็นชื่อตามด้วยตัวเลข4หลักหรือพูดง่ายๆถ้าคนนึกภาพไม่ออกมันก็อารมณ์เหมือนกับบัญชีม้าผมไม่รู้มีใครเคยเจอเปล่าคือแบบมีการโดนแอดไลน์หรือว่าแม้แต่เมสเสจในทางโซเชียลต่างๆเนี่ยส่งมาเพื่อชวนเล่นการพนันอย่างนั้นอย่างนี้เล่นแทงหวยอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็ Account มันจะมีชื่อแล้วก็เป็นตัวเลขแปลกๆซึ่งมันจะคล้ายๆกันแล้วก็เฮียแอดมอนโกยังสังเกตเห็นอีกว่าโปรไฟล์ที่ทุกๆคนใช้เนี่ยมันเป็นผู้หญิงสวยๆเรียกว่าเหมือนก๊อปจากเน็ตมาหลังจากนั้นเขาก็ได้ทำการสืบเสาะไว้แล้วก็ได้ทำการกดเข้าไปดูในโปรไฟล์ปกติเนี่ย Account ที่คุณใช้ใน YouTube แม้จะเป็น Account ใหม่หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะต้องมีการเคลื่อนไหวบ้างบางคนอาจจะใหม่จัดเลยเพิ่งสมัครมาบางคนอาจจะไม่ใหม่มากมันก็ต้องต่างกันมันจะไม่มีทางเหมือนกันหลายๆคนพร้อมกันหลัก10หลักร้อยคนนึกภาพออกไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอเขาเข้าไปดูในหลังบ้านของ Account แต่ละคนที่มาคอมเมนต์เนี่ยปรากฏสิ่งที่เจอคือมันไม่มีการเคลื่อนไหวเลยเว้ยก็คือมันเป็นเหมือนสมัครมาใหม่หรือปั๊ม Account ขึ้นมามันไม่มีการกดไลค์มันไม่มีเพลย์ลิสต์มันไม่มีอะไรที่ทุกคนเอาเก็บไว้หลังบ้านที่กดเข้าไปดูแล้วจะเห็นได้เท่านี้ไม่พอนะครับเฮียแอสมอนโกก็ได้สังเกตเห็นอีกว่ามันมีเวลาในการโพสต์พร้อมๆกันสมมุติว่าคลิปวิดีโอนี้ปล่อยมา4ชั่วโมงที่แล้วไอตัวคอมเมนต์เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเลยว่า4ชั่วโมงแล้วทุกคนคอมเมนต์เวลาเดียวกันคือ4ชั่วโมงที่แล้ว4ชั่วโมงที่แล้ว4ชั่วโมงที่แล้วไม่มีเวลาเหลื่อมกันแม้แต่น้อยเหมือนเป็นการใช้โปรแกรมบอทปั๊มปั้งแล้วก็คอมเมนต์เชิงบวกมาเป็นชุดข้อความที่เตรียมไว้แล้วก็แรนดอมกันอะไรแบบนี้ซึ่งโอเคแน่นอนเหมือนเดิมเพื่อป้องกันปัญหาในอนาคตผมก็จะบอกว่าก็มันพิสูจน์ไม่ได้ถูกไหมมันอาจจะไม่ใช่ทางผู้พัฒนาตั้งใจก็ได้มันอาจจะเป็นใครที่รักในซีรีส์เกมนี้มากๆแล้วก็เลยพร้อมใจกันมาคอมเมนต์แบบนั้นก็เป็นได้แต่ตอนนี้ปัจจุบันถ้าคุณเข้าไปดูคุณจะไม่เจอแล้วเพราะว่ามันถูกลบไปเรียบร้อยแล้วมันจะหาอะไรพวกนี้ไม่เจอแต่ก็มีเรื่องตลกหลังจากนั้นก็คือบรรดาแฟนๆที่เข้ามาให้กำลังใจกับตัวเกมนี้เนี่ยแล้วก็น่าจะได้สารนี้มาจากคุณแอสมอนโกเนี่ยก็บางคนถึงขั้นไปเปลี่ยนชื่อ Account มาหรืออาจจะเอา Account ใหม่มาหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วก็มาปั่นกันเยอะแยะมากมายซึ่งโคตรตลกนะครับผมจะพยายามลองขึ้นตัวอย่างให้ดูแล้วก็ถ้าเพื่อนๆเข้าไปดูในวิดีโอของตัว World ล่าสุดของ Assassin's Creed Shadow คุณจะเห็นมันจะมีคนตั้งชื่อปกติแล้วก็ใส่ตัวเลขแบบเนี้ยเต็มเลยแล้วก็ประมาณว่าฉันเป็นบอท
ฉันมาที่นี่เพื่อจะมาสนับสนุนเกม Assassin's Creed แต่ฉันเปลี่ยนใจแล้วเพราะเกมมันห่วยเกินไปอะไรแบบเนี้ยมันก็จะทำออกมาปั่นอะไรแบบนี้เยอะแยะเลยไปไล่อ่านดูได้ตลกมากนะครับนั่นก็อันนี้ก็ถ้าจะให้พูดแฟร์ๆอีกแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าผมเป็นคนชอบสร้างความเกลียดชังนะคือเรายังไม่รู้ว่าเกมมันสนุกไหมถูกปะเราก็จะยังไม่วิจารณ์ในตัวคุณภาพของเกมแล้วกันนะแต่เอาเป็นว่าสิ่งที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างๆนานาก็คุณลองคิดกันเอาเองว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความผิดในรายละเอียดของวัฒนธรรมทางญี่ปุ่นการไม่ให้เกียรติคนญี่ปุ่นเท่าที่ควรการสร้างตัวละครแบบนี้ออกมาการออกมาขอโทษแบบคลิปวิดีโอที่ผมเคยทำเอาไว้มันจริงใจไหมมันสมเหตุสมผลไหมคุณฟังแล้วคุณเชื่อได้หรือเปล่าว่าสิ่งนั้นมันเป็นความจริงใจจากผู้พัฒนาสู่ลูกค้าของเขาเองนะครับแล้วก็มาล่าสุดในเรื่องของบอทอะไรพวกนี้ก็ลองใช้วิจารณญาณกันดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงสุดท้ายนี้ก่อนจากกันผมก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งซึ่งก็เป็นความผิดพลาดเดิมๆต้องใช้คำนี้นะมันเป็นความผิดเดิมๆของทาง Ubisoft ที่ผิดแล้วผิดอีกแต่ผมก็จะมีคำอธิบายให้ละกันเพื่อความแฟร์ของตัวเขาละเพื่อความแฟร์ที่ผมพอจะวิเคราะห์ได้ว่ามันอาจจะพลาดเพราะเรื่องนั้นเรื่องนี้หรือเปล่านั่นก็คือเรื่องของการจับผู้กันเว้ยเราเป็นคนไทยเติบโตมาเนี่ยไอ้พวกการจับดินสอผู้กันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ผมไม่รู้ว่าซีเรียสเท่าทางญี่ปุ่นเกาหลีจีนอะไรแบบนี้หรือเปล่านะแต่ว่าในสมัยโบราณเนี่ยเราก็มีการใช้ดินสอมีการใช้อะไรพวกนี้เขียนถูกปะแล้วถ้าย้อนกลับไปตอนช่วงผมเรียนหนังสือหรือว่าเพื่อนๆเรียนหนังสือเนี่ยการจับดินสอให้ถูกต้องโคตรยากมันก็จะต้องใช้นิ้วแบบจับให้มันถูกอ่ะแล้วก็จับผิดโดนครูตีมือตีตะตุ่มอะไรแบบนี้ว่าไปเพราะฉะนั้นการจับดินสอหรือการเขียนหนังสือผมว่าก็เป็นเรื่องจริงจังสำหรับพวกเราคนเอเชียส่วนมากอยู่แล้วนะครับทีนี้ผมจะชี้แจงให้ฟังในเรื่องของตัวคลิปที่บอกว่าที่ดราม่ากันในเรื่องการจับผู้กันนั่นก็คือในตัวอย่างของ World คลิปวิดีโอ World ของ Assassin's Creed Shadow เนี่ยมันก็จะเล่าซีนไปเรื่อยๆจนถึงมีเหตุการณ์หนึ่งที่ตัวนาโอเอะที่เป็นชิโนบิสาวเนี่ยได้เข้าไปเหมือนแบบนั่งอยู่ในห้องที่เป็นการเขียนตัวอักษรนะครับแล้วก็มันจะมี NPC หรือจริงๆมันก็คือ AI ตัวอื่นๆจับผู้กันอยู่นะครับซึ่งคุณลองดูมือที่จับนะซึ่งอันนี้ถ้าพูดให้แฟร์ๆก็เขาอาจจะทำนิ้วยากหรือเปล่าก็คือแบบนั้นก็อาจจะถูกแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอคลิปวิดีโอนี้ออกมาใช่ไหมครับก็มีดราม่าจากคนญี่ปุ่นทันทีที่ออกมาแบบว่าคุณไม่ใส่ใจเราอีกแล้วนะ Ubisoft การที่คุณออกแบบ AI หรือ Animation ในเกมของคุณเนี่ยให้ออกมาแบบนี้มันเป็นการดูถูกพวกเราชาวญี่ปุ่นเพราะว่าคนญี่ปุ่นไม่จับผู้กันแบบนี้ซึ่งผมก็ได้ไปหาตัวอย่างมานะครับว่าคนญี่ปุ่นนั้นจริงๆแล้วเขาจับผู้กันแบบไหนเดี๋ยวคุณก็ลองดูเปรียบเทียบกันเอาดูนะครับเพราะว่ามันจะบอกว่าคล้ายก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าจะลงลึกกันจริงๆมุมหรือทิศทางการวางนิ้ววางมือเนี่ยมันก็ต่างกันเยอะพอควรนะครับในการจับจริงๆเนี่ยโหมือมันต้องสอดแล้วก็นิ้วนางนิ้วก้อยต้องเอามารองผู้กันอะไรแบบนี้แล้วก็การงุ้มมือทิศทางก็ไปคนละแบบกันความตลกต่อมาก็คือคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าไอ้การจับแบบเนี้ยมันไม่ใช่การจับแบบญี่ปุ่นนะมันเป็นการจับแบบจีนหลังจากนั้นก็มีชาวจีนมาคอมเมนต์ต่อว่าจริงๆมันไม่ใช่การจับแบบจีนนะพวกเราไม่ได้จับแบบนั้น โยงกันไปโยงกันมาทีนี้แล้วมันเป็นการจับแบบใครล่ะหรือมันเป็น Ubisoft สไตล์อันนี้ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผมก็มีตัวอย่างการจับผู้กันแบบจีนไหมเพื่อนๆเห็นเปรียบเทียบกันอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวลองดูว่ามันเหมือนไหมมันเหมือนในตัวอย่างไหมเป็นการจับแบบนี้นะครับการจับแบบจีนเนี่ยถ้าดูดีๆมันไม่เหมือนญี่ปุ่นนะเพื่อนๆนะมันก็จะมีการวางมือวางนิ้วที่ต่างกันเล็กน้อยแต่ผมว่าถ้าดูเทียบกันจริงๆก็ดูออกว่าไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆไม่เหมือนในคลิปวิดีโอแน่นอนตอนแรกเนี่ยผมกำลังมองว่านาโอเอะเขาอาจจะแบบเพิ่งหัดเรียนหนังสือหรือเปล่ามันอาจจะเป็นฉากที่นาโอเอะพยายามจะปกติเป็นชิโนบิอาจจะไม่ได้เคยเรียนหนังสือหรือเปล่าแล้วก็เลยมาเข้าคอร์สเรียนหนังสือเพื่อที่จะหัดเขียนหนังสือวาดรูปอะไรแบบนี้ก็นาโอเอะอาจจะจับผู้กันเงงะก็เป็นไปได้หรือเปล่าอันนี้ผมลองแบบพยายามเป็นกลางให้แล้วนะแต่ผมดันไปเห็น NPC หรือว่า AI ตัวอื่นๆในคลิปวิดีโอเนี่ยมันก็จับประหลาดเหมือนกันนะเพื่อนๆลองดูแล้วกันมันก็จะเป็นการจับแบบเหมือนกำเหมือนกำผู้กันอะไรแบบเนี้ย
ก็นี่แหละครับก็ให้ดูเอาขำๆแล้วกันก็อย่าไปโจมตีว่าอะไรเขามากเพราะว่าอันนี้มันมีดราม่าออกมานะผมเลยเอามาเล่าให้ฟังนะมันเป็นแบบที่เห็นจริงๆแล้วก็ไม่แน่สมัยโบราณย้อนไปสมัยนั้นเลยเนี่ยญี่ปุ่นอาจจะจับแบบนั้นจริงๆก็ได้คือมันก็จับแปลกๆอะแต่ว่าในหลักฐานปัจจุบันที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสอนการเขียนตัวอักษรทั้งญี่ปุ่นทั้งจีนอะไรเงี้ยก็ไม่ได้จับไปในทางนั้นนะครับประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่ผมเอามารวมๆเล่าให้ฟังสนุกขำๆฟังเอาบันเทิงฟังเอาเพลินๆนะครับย้ำกันอีกทีโอเคสุดท้ายนี้ก็จะมีสรุปเล็กน้อยแล้วกันซึ่งก็ผมก็ไปอ่านมาบ้างในพวกคำถามเกี่ยวกับเรื่องของเกมนี้แล้วก็รวบรวมมาได้ประมาณ2คำถามง่ายๆนะครับผมว่าก็เป็นคำถามที่ชาวโซเชียลอาจจะอยากรู้แล้วก็อยากจะให้ผมลองแสดงความคิดเห็นนะก็จะเป็นช่วง Q&A ในคำถามแรกนะครับก็คือ Assassin's Creed Shadow จะทำเป้าได้ถึง13ล้านชุดตามที่เขาตั้งหรือเปล่านะถ้าตอบตามตรงเลยแบบแฟร์ๆเลยนะแล้วก็จริงๆถามว่าผมอยากลองไหมผมอยากลองเล่นนะเว้ยซึ่งมันจะต่างกันจาก Star Wars Outlaw นะเพราะว่า Star Wars Outlaw เนี่ยผมรู้สึกดูตัวอย่างแล้วผมรู้สึกมันแหม่งๆแต่แรกนะแต่ว่าAC Shadow อะก็อยากจะลองเล่นดูอ่ะนะแล้วก็มันถึง13ล้านชุดไหมเนี่ยผมตอบเลยว่ายากมากเว้ยแต่เป็นไปได้แต่ยาก มันเป็นเป้าหมายที่ค่อนข้างจะห่างจากความเป็นจริงพอสมควรเพราะว่าจริงๆหลักแค่ Pre-order 5 ล้าน 8 ล้านอะไรเงี้ยยังไม่ถึงเลยนะเพื่อนๆตอนนี้แล้วอย่างตัวอย่างแต่ละอันที่ออกมา dislike มันเป็นแสนหมดเลยไลค์แค่ประมาณ 10% ของ dislike เพราะนั้นความนิยมมันไม่มาตัวเกมเป็นไงไม่รู้ถ้าตัวเกมออกมาดีเพอร์เฟกเป็นไปได้ว่าอาจจะไปถึง 7-8 ล้านชุด10ล้านเป็นไปได้แต่13ล้านยากมากแล้วถ้ามันไม่สมบูรณ์เป็นแบบที่เป็นแฟนหวังโอกาสที่จะไปถึง13ล้านชุดมันก็จะยากเพราะมันจะมีการคืนเงินกันด้วยมีการรีวิวที่แย่ทำให้ตัวเกมแย่ลงไปอีกมีการคืนเงินมีการรีฟันต่างๆนานาคำถามต่อมาคำถามสุดท้ายตัวเกม Assassin's Creed Shadow จะต่างออกไปจาก Star Wars Outlaw ไหมครับอันนี้คือน่าจะหมายถึงว่าในแง่ผลลัพธ์อะไรแบบนี้ใช่ไหมผมว่าอาจจะต่างกันเพราะว่ามันเป็นคนละทีมนะครับแล้วก็ทีมที่ทำ Assassin's Creed Shadow มันเป็นทีมที่ทำงานมานานนะซึ่งแม้ว่าบุคลากรอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมอะแต่ว่ามันน่าจะยังมีกลิ่นของ Assassin's Creed ที่เพื่อนๆคิดถึงแล้วก็รักซีรีส์เกมนี้อยู่แต่มันจะแปลกใหม่มันจะดีแบบที่เขาอวยไหมอันนี้ตอบยากมากเพราะว่าอย่างตัว Outlaw เองอ่ะเขาก็คุยไว้เยอะพอสมควรแต่สุดท้ายมันก็เป็นโลก Open World ที่เปล่าๆแบบที่ทุกคนได้สัมผัสกันมาแล้วแล้วก็อาจจะได้แค่เล่นเอากลิ่น Star Wars อะไรแบบนั้น Assassin's Creed Shadow ผมกลัวมากๆและกังวลมากๆว่ามันอาจจะออกมาในสไตล์นั้นก็คือก็แค่เล่นเพราะว่าเราติดตามซีรีส์ Assassin's Creed มานานแล้วแต่สุดท้ายความเป็น Shadow ความเป็นนินจาความเป็นรอบเร้นความเป็นกลิ่นสไตล์ญี่ปุ่นที่ทุกคนรอคอยเนี่ยผมไม่รู้จริงๆว่ามันจะตอบโจทย์ได้ถูกจุดไหมเพราะว่าจุดเริ่มต้นสารตั้งต้นต่างๆนานามันก็ผิดที่ผิดทางไปเยอะแล้วนี่ก็คือสิ่งที่มันเป็นปัญหานะปัญหามันไม่ใช่ว่าทุกคนไม่พอใจความหลากหลายหรืออะไรที่ยัดเข้ามานะปัญหามันคือการเรียงลำดับความสำคัญขององค์กรที่สร้างเกมหลังๆเนี่ยมันผิดปกติการทำอะไรก็ตามที่จะให้ผลลัพธ์นั้นมันออกมาได้ดีงามอ่ะผมเชื่อว่ามันจะต้องอิงอยู่กับความสามารถด้วยก่อนที่มันจะเป็นรูปแบบของอัตลักษณ์รูปแบบของเพศรูปแบบของหน้าตาเพราะว่ามันคือการสร้างผลงานด้วยมันต้องเอาทีมงานที่เรียงลำดับตามฝีมือความสามารถนั้นมาก่อนแต่เท่าที่ผมทราบก็มีผู้ชายมีคนผิวขาวแล้วก็ใดๆที่เป็นสิ่งที่ไม่ใช่สเปคของแนวคิดแบบ DEI เนี่ยก็ออกมาจากทีมสร้างและบริษัทเหล่านี้เยอะซึ่งถ้าเขาเป็นคนที่เก่งแล้วสามารถเอามาทำตัววิดีโอเกมออกมาได้ดีถูกใจแฟนๆน่ะนั่นก็คือปัญหาหลักที่มันจะเกิดขึ้นที่พวกเราคนดูหรือว่าผมเองเนี่ยไม่ค่อยชอบให้มันเกิดนะครับดังนั้นเนี่ยการสนับสนุนความหลากหลายต่างๆผมเชื่อว่ามันจะต้องอยู่ในบริบทที่สร้างความเท่าเทียมเพื่อป้องกันการเอาเปรียบการล่วงละเมิดการเบียดเบียนกันภายในองค์กรอันนี้ผมเห็นด้วยการสร้างความปลอดภัยที่สาธารณะการให้เกียรติกันในรถโดยสารที่สาธารณะห้องน้ำสาธารณะหรือสถานที่เปิดสถานที่ต่างๆที่ผู้คนอยู่รวมกันและต้องใช้ประโยชน์ในพื้นที่นั้นด้วยกันเยอะๆเนี่ยอันนี้ผมเห็นด้วยแต่ในเนื้อหาที่จะต้อง
ทำหน้าที่ในการสร้างผลงานหรือสร้างสิ่งต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการทำงานไม่ว่าจะเป็นบริษัทสร้างเกมร้านอาหารสร้างภาพยนตร์ต่างๆนานาเนี่ยมันต้องใช้ฝีมือมากๆในการผลิตผลงานเหล่านี้ออกมาเพื่อทำเป็นสินค้ามาขายกินเงินเราดังนั้นทุกวันนี้ทุกคนอยากซื้อสิ่งที่ดีที่สุดไม่ได้อยากซื้อสิ่งที่หลากหลายที่สุดถ้ามันดีมากพอแล้วคุณใส่ความหลากหลายความมีมิติต่างๆนานาที่ต้องการมันก็จะไม่เกิดปัญหาเหล่านี้ไว้เพื่อนๆก็ผมฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ของ Talk Control สุดท้ายนี้ใครอยากเข้าไปคุยพูดเล่นกันสนุกกันแล้วก็รู้จักกันมากขึ้นสามารถกดเข้าไปในกลุ่มหลังบ้าน Discord ได้นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ผมตอง Talk Control ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมฟังเพลงดูหนังนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมก็เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้ทุกคนผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าในช่อง Talk Control ครับผมสำหรับวันนี้ผมไปก่อนครับบ๊ายบายสำหรับใครก็ตามที่กำลังลังเลว่าจะสมัครสมาชิก Membership ของช่องนี้ดีหรือเปล่าผมต้องขอแจ้งให้ทราบเลยว่าการที่คุณสมัครสมาชิกนั้นนั่นแปลว่าคุณได้เป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายต่อต้านและจงจำไว้ว่าเรานั้นเป็นคนใจบาปหยาบช้าไม่ค่อยสนใจเรื่องของ Beauty Standard เรานั้นหลงไหลในความสวยแบบจอมปลอมเราจะทำการต่อต้านขุดและขยี้ทุกๆความโวกที่มาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเรารักและเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณสนับสนุนผมนั้นจะถูกนำไปทำเป็นคลิปวิดีโอในการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆที่มันกำลังบ่อนทำลายอุตสาหกรรมบันเทิงที่เรารักนะครับทุกคนบ้านหลังนี้ยินดีต้อนรับสหายทุกคนที่กำลังจะกด Membership ในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขครับผม